ประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาเมื่อเวลา 13 นาฬิกาวันที่ 10 สิงหาคม 2565 พายุโซนร้อนมูหลานบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนมีศูนย์กลางอยู่ห่างประมาณ 500 กิโลเมตรทางตะวันออกของเมืองฮานอย ประเทศเวียดนามตอนบน หรือลัติจูด 20.2 องศาเหนือ ลองจิจูด 110.6 องศาตะวันออก มีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางประมาณ 65 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พายุนี้กำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือด้วยความเร็วประมาณ 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าจะเคลื่อนผ่านเกาะไหหลำและเคลื่อนขึ้นฝั่งประเทศเวียดนามตอนบนในวันที่ 11 สิงหาคม 2565ประกอบกับร่องมรสุมพาดผ่านภาคเหนือตอนบนและประเทศลาวตอนบนส่งผลทำให้มีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคตะวันออกขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากและฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มไว้ด้วยจังหวัดที่คาดว่าจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งมีดังนี้วันที่ 11 สิงหาคม 2565 วันที่ 12 สิงหาคม 2565 และวันที่ 13 สิงหาคม 2565 จึงขอให้ประชาชนติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาและสามารถติดตามข้อมูลที่เว็บไซต์กรมอุตุนิยมวิทยาหรือที่สายด่วน1182ได้ตลอด 24 ชั่วโมง ประกาศณวันที่ 10 สิงหาคม พุทธศักราช 2565 เวลา 17 นาฬิกา